นมมือขึ้นทั้งตรงประตูนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจะวัสสตังชีเวทุตสีโลอะสมาหิโตเอกาหังชีวิตังไสยโยศีลวันตัสสะชายิโนติขอโอกาสพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระศรีกิติโสพลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ณที่นี้ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในศีลกถาเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายที่มาร่วมสมาทานศีลฟังพระธรรมเทศนาณพระอุโบสถวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารแห่งนี้เนื่องด้วยในวันนี้ตรงกับวันพุธที่4 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2558 วันแรม 8 ค่ำเป็นสิ่งที่น่าดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้ท่านอาจารย์โรงเรียนวัดจักรวรรดิสังกัดกรุงเทพมหานครได้นำลูกทั้งหลายน้องนักเรียนมาร่วมทำวัดเช้าแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาร่วมกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลสำหรับชีวิตเพราะว่าเด็กเหล่านี้ในข้างหน้าถ้าเขามีศีลาจารวัตรมีศีลมีธรรมเติบโตใหญ่ขึ้นไปในภายภาคหน้าก็จะเป็นคนดีของชาติของศาสนาของพระมหากษัตริย์เป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมให้เขาได้ซึมซับถึงแม้ว่าเขาจะยังรับไม่ได้เต็มที่แต่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นเบื้องต้นแห่งความดีทั้งหลายเขาอาจจะจำไปต่อไปในภายภาคหน้าอย่างน้อยก็ถือว่าเขาได้มีโอกาสมาซึมซับความดีที่พวกเราผู้ใหญ่ทั้งหลายได้แนะนำได้นำให้เขาเห็นทำให้เขาดูนะว่าเป็นบุญเป็นกุศลแต่ที่บอกแล้วว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าถ้าเด็กวันนี้ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็จะเป็นปัญหาสังคมในภายภาคหน้าดังคำที่เขาบอกว่าเด็กถ้าเป็นคนมีดีมีศีลธรรมถ้าเป็นเด็กก็ชื่นชุ่มนะเป็นหนุ่มก็ดูเข้าท่าแก่ก็ดูสง่าชราก็สบายตายไปก็สงบแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าหากว่าเขาเป็นคนไม่มีศีลมีธรรมคุณพ่อคุณแม่แนะนำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็เป็นเด็กก็ไม่ชื่นชุ่มเป็นหนุ่มก็ไม่เข้าท่าแก่ก็ตัณหาชราก็ไม่สบายตายไปก็ไม่สงบตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จึงถือว่าผู้ปกครองทั้งหลายโดยเฉพาะท่านอาจารย์ทั้งสองได้น้อมนำลูกหลานแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหามาสมาทานศีลมาร่วมฟังธรรมก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเลยทีเดียวเป็นมหามงคลเป็นมหากุศลอย่างยิ่งเด็กๆบางคนหรือว่าบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเห็นว่าการฟังเทศน์ฟังธรรมมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีหรือว่าไม่ฟังไม่ได้นะฟังคนฟังธรรมฟังเทศน์ไม่ได้ เพราะว่าการฟังเทศน์ฟังธรรมนั้นต้องใช้ความอดทนมากเหมือนกันนะต
ต้องมีสมาธิต้องใช้สติปัญญามากบางทีก็ง่วงเหงาหานอนไปบ้างบางคนเขาถึงบอกว่าฟังเทศน์ฟังธรรมง่วงเหงาหานอนดูหนังดูละครฟ้าแจ้งจางป่าเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆโยมถ้าดูทีวีดูโทรทัศน์ดูละครเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความสุขมากดูขำขันดูตลกอะไรต่างๆตรงกันข้ามกับฟังธรรมมันจะเป็นเรื่องที่น่าง่วงเด็กๆบางคนเปิดไปเห็นพระเทศในทีวีก็เปิดดีไปช่องใหม่ไปดูช่องที่ไม่มีสีเหลืองอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่เขายังไม่ถนัดหรือว่ายังไม่ซึมซับเท่าที่ควรแต่ว่าอาตมาภาพเชื่อว่าในภายภาคหน้านั้นเขาจะต้องเป็นคนดีแน่นอนเพราะฉะนั้นขอเข้าเรื่องเลยว่าศีลอย่างที่พุทธศาสนสุภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นว่าก็บุคคลใดมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีโยจะวัฏสตังชีเวทุตสีโลเป็นผู้ไม่มีศีลอสมาหิโตไม่มีจิตใจตั้งมั่นถึงแม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีก็ไม่มีประโยชน์อะไรเอกาหังชีวิตตังไสยโยการมีชีวิตอยู่แค่วันเดียวของบุคคลผู้มีศีลอันสมาทานแล้วมีสมาธิตั้งมั่นมีค่ามากกว่านี่ชี้ให้เห็นแล้วว่าคำว่าศีลนั้นญาติโยมทั้งหลายบุคคลผู้เกิดมาในโลกนี้ก็มาด้วยตัวเปล่าทั้งนั้นไม่ได้ถือศีล10 ข้อหรือ5 ข้อมาหรือว่าแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ได้นำมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมาหาเอาในโลกนี้ทั้งนั้นนะเกิดมาแล้วก็มีมาหาเอาในโลกนี้ทั้งนั้นนะมีความอุตสาหะวิริยะเกิดมาพบพระพุทธศาสนาประกอบการงานที่ชอบก็สามารถที่จะหาทรัพย์ได้แล้วก็เด็กหรือว่าพวกเราที่เกิดมาตั้งแต่แรกเกิดนั้นก็ไม่ได้มาถือศีลพ่อแม่ของเราก็เหมือนกันไม่ได้ถือศีล5ถือศีล10ศีล227มาตั้งแต่เกิดพอโตขึ้นมาซึมซับเอาวัฒนธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่คุณพ่อคุณแม่สอนเรามาให้อยู่ในศีล5นะลูกนะให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีเรามาเอาในชาตินี้ทั้งนั้นนะไม่ได้ถือมาตั้งแต่ชาติก่อนอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นโดยปกติคนเรานั้นญาติโยมทั้งหลายโดยปกติแล้วไม่มีอะไรมีแต่ลมหายใจและก็ร่างกายเท่านั้นเองแต่คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยเรามีศีลเป็นเครื่องประคับประคองหรือเป็นเครื่องประดับหรือเป็นเครื่องปรุงให้เราเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมถ้าตราบใดถ้าเราปราศจากศีลแล้วเนี่ยหรือประเทศเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศขาดศีลไร้ธรรมประเทศนั้นก็ไม่น่าอยู่ญาติโยมทั้งหลายเป็นดินแดนวิคัสสันดีรบราฆ่าฟันกันอันนั้นถือว่าไม่มีคุณธรรมหรือศีลธรรมเป็นเครื่องประคับประคองเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติในสังคมจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้คณะสงฆ์โดยเฉพาะมหาเถรสมาคมได้พยายามปลูกฝังให้พระสงฆ์เถรานุเถราหรือพระสงฆ์ทั่วประเทศให้การรณรงค์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สมาทานศีล5กันการสมาทานศีลนั้นเริ่มตั้งแต่ครอบครัวโยมทั้งหลายถ้าครอบครัวโดยเฉพาะเป็นสังคมเล็กๆถ้าหากว่าสังคมครอบครัวแล้วมีความปรองดองกันหรือมีความสามัคคีกันรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเสมือนญาติจากครอบครัวหรือว่าจากสังคมเล็กๆ
ไปถึงชุมชนอย่างชุมชนที่ญาติโยมทั้งหลายที่มาฟังธรรมในวันนี้เรียกว่าชุมชนซอยพิรมถ้าชุมชนแห่งนี้นี่ต่างคนต่างก็มีศีลมีธรรมหรือครอบครัวแต่ละครอบครัวต่างมีศีลมีธรรมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเลยว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการรบราฆ่าฟันกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมหาเถรสมาคมจึงเน้นให้ในวัดแต่ละวัดที่มีครอบครัวมีสังคมอยู่ใกล้ๆวัดนี้ได้สมาทานศีลห้ากันเพราะจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันจะไปสู่ระดับชาติระดับประเทศประชาชนไทยของเราตั้ง80หรือว่า60กว่าล้านเนี่ยถ้าหากว่าทุกคนประพฤติอยู่ในศีลห้าปานาอทินนากาเมมุสาแล้วก็สุราแค่นั้นแหละญาติโยมทั้งหลายศีลห้านั้นเป็นกฎหมายได้อย่างดียิ่งทีเดียวนะถ้าทุกคนดำรงอยู่ในการไม่ฆ่ากันไม่ลักทรัพย์กันไม่ประพฤติผิดไม่มุสาไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความบาดหมางทั้งหลายเนี่ยสังคมมันก็อยู่ได้อย่างสบายเลยไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้นะรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ที่ไม่มีไม่ได้ก็เพราะว่าทุกคนสังคมเรายังไม่มีศีลห้าพอที่จะป้องกันได้จึงต้องมีกฎหมายเข้ามารองรับท่านทั้งหลายคำว่าศีลก็คือปกตินั่นเองนะปกติหรือเย็นเขาบอกว่าอะไรที่เย็นเนี่ยถ้าไปอยู่กับคนเย็นมันก็เย็นไม่ใช่เย็นแบบหนาวนะโยมนะเย็นแบบนี้คือแบบเป็นความสุขอย่างสมมติว่าทรัพย์สมบัติถ้ามาอยู่มันเป็นของเย็นถ้ามาอยู่กับคนที่เป็นคนเย็นมันก็เย็นสุขกายสุขใจไม่เดือดร้อนตรงกันข้ามถ้าหากว่าทรัพย์สินที่ได้มามันเป็นของร้อนมาอยู่กับคนร้อนมันก็ทำความเสียหายให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของศีลนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายน้องๆลูกๆทั้งหลายมีคำกรที่เขาบอกไว้สนับสนุนว่าศีลนั้นเป็นสิ่งที่คนจะขาดไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาสดสวยงดงามปานใดก็ตามถ้าหากเป็นคนไร้ศีลก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรตรงกันข้ามถ้าหากว่าปกติเป็นคนรูปร่างหน้าตาน่ารักสวยแล้วมีศีลด้วยแล้วเนี่ยเป็นเครื่องปรุงด้วยแล้วเนี่ยยิ่งสวยหนักเข้าไปอีกสวยสุดยอดมันมีคำกรที่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังบ่อยๆหลายครั้งแล้วว่าที่โฆษกต่างๆท่านพูดเสมอว่าคนจะงามน้ำใจใช่ใบหน้าคำว่าน้ำใจก็คือศีลนั่นเองนะมันหล่อล้อมออกมาจากไม่เบียดเบียนกันคือมีเมตตานั่นแหละเขาเรียกว่าคนจะงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยจัญญาใช่ตาหวานจัญญาก็คือศีลนั่นเองนะสวยศีลสวยการประพฤติในศีลห้าได้อย่างดียิ่งก็เรียกว่าเป็นคนสวยจัญญาใช่ตาหวานถ้าหากว่าศีลมีศีลด้วยมีจัญญาด้วยความประพฤติเรียบร้อยด้วยก็ถือว่าเป็นโชคมหาศาลเป็นความดีสุดยอดคนจะแก่ความรู้ใช่อยู่นานญาติโยมทั้งหลายคนเราเนี่ยบางคนก็บอกว่าแก่เพราะกินข้าวเฒ่าก็อยู่นานนี่ถ้าเป็นคนแก่เป็นคนดีมีศีลอย่างญาติโยมทั้งหลายที่มาฟังธรรมในวันนี้นะเรียกว่าแก่ด้วยความรู้ไม่ใช่ว่าอยู่นานอายุ80-90คนจะรวยศีลทานใช่บ้านโตถ้าหากว่าเป็นคนรวยศีลรวยทานก็ยิ่งรวยกันใหญ่น่ารักไปใหญ่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ยากไม่จนไม่รวยมากจนเกินไปก็ตามได้โยมทั้งหลายนะดังที่อาตมาภาพเคยเทศน์เมื่อวันพระก่อนนู้นแล้วว่าเราจะอยู่เรือนแคบๆนะห้องแถวแคบๆแต่ถ้าว่าจิตใจเราเป็นคนดีมีศีลธรรมมีศีลมีความเย็นมีความสุขกายสุขใจมันก็มีความสุขแล้วดีกว่าคุกตารางที่มันกว้างใหญ่ที่มันโอโถงแต่ว่า
ไม่มีประโยชน์ไม่มีความสุขเข้าไปมันก็ไม่มีอิสรภาพเหมือนกับที่คนดังๆเขาไปติดคุกอยู่ทุกวันนี้ดังคำที่เขาบอกว่าอยู่เรือนแคบยังดีไม่มีทุกข์ดีกว่าคุกตารางที่กว้างใหญ่จนก็มีศีลธรรมประจำใจไม่มีหวังได้สุขขาไม่ราคีอันเงาร่องชายเรือนเหมือนสวรรค์ต้องเสกสรรให้บริสุทธิ์สีจึงจะสุขทุกชิวาและราตรีก็ต้องมีศีลธรรมนำพาไปบ้านนี่ชื่อว่าเป็นความสุขนะโยมนะถ้ามีบ้านอยู่มีคู่เคล้ามีข้าวกินมีสินใช้มีไม้มีไร่ปลูกเรือนงามถึงแม้แต่ไม่โอโถงไม่กว้างขวางนักก็มีความสุขแล้วขอให้เรามีธรรมประพฤติร่วมกันด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสังคมก็น่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศีลท่านจึงบอกว่าศีลเนี่ยศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดศีลส่งทำให้สวยศีลส่งทำให้สูงก็คือคนมีศีลมีธรรมต้องเป็นคนสูงคือระดับจิตใจสูงประพฤติอยู่ในพรหมธรรมคือธรรมของพรหมนี่เขาเรียกว่าศีลส่งทำให้สูงศีลจูงศีลนำพาเราไปทำให้สวยวันสวยคืนเพราะไม่มีความบาดหมางกับใครมีแต่ความสุขนะประพฤติศีลตลอดเวลาก็มีความสุขเมื่อมีความสุขก็ทำให้หน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใสร่าเริงก็เป็นคนสวยศีลนำทำให้รวยศีลถ้าประพฤติดีจริงๆแล้วก็ทำให้รวยได้เช่นตั้งใจทำมาหากินทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์เป็นนักเรียนก็เรียนหนังสือให้เก่งตั้งใจเรียนเป็นผู้ใหญ่ก็ทำหน้าที่ของผู้ใหญ่ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นคนแก่ก็เป็นคนแก่ที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมเข้าวัดฟังธรรมเพื่อเป็นเสบียงในภายภาคหน้าจะสังเกตได้ว่าคนที่มีศีลมีธรรมอย่างที่อาตมาบอกแล้วว่าจะหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นผู้ใหญ่ก็มีราศีนะเพราะคนมีศีลมีธรรมนั้นญาติโยมทั้งหลายมีความสุขนะไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดบางคนจะตกน้ำเพราะศีลตัวเองประพฤติศีลมาดีๆเนี่ยมีคนมาช่วยแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าไม่มีศีลมีธรรมหรือว่าเป็นคนประสบแต่ความไม่ดีไม่งามเนี่ยถ้าไม่มีศีลมีธรรมที่ป่วยก็อาจจะหนักที่รักก็หนักนี่เป็นอย่างนี้โยมถ้าบุคคลคนใดก็ตามถ้ามันถึงคราวบางทีมันก็ต้องเป็นไปตามกรรมนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรรมจะเป็นตัวชี้วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นโยมเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นนักเรียนเป็นข้าราชการก็ตามถ้าหากว่าประพฤติตนอยู่ในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติก็เป็นคนสวยดังคำที่เขาบอกว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวยเห็นไหมถ้าไม่มีศีลไม่สวยเลยบุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสีเป็นพระภิกษุไม่มีศีลก็สิ้นดีเป็นข้าราชการศีลไม่มีก็หยาบคายอันนี้ชัดเจนแล้วโยมไม่ว่าพระว่าเณรเหมือนกันถ้าไม่มีศีลก็หมดดีและสิ้นดีเพราะเป็นผู้นำเขาเป็นข้าราชการก็เหมือนกันถ้าเป็นคนดุร้ายหยาบคายก็หยาบคายเป็นสตรียิ่งสตรีสาวสวยเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีธรรมไม่มีศีลแล้วเป็นตัวประคับประคองเป็นเครื่องปรับปรุงเป็นเครื่องประดับแล้วก็ไม่ได้สวยในทางธรรมแต่อาจจะสวยในทางโลกแต่ว่าข้างในมันต้องดีกว่าข้างนอกนะมีธรรมก็คือมีความดีในภายในนั่นเองเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเรา
ถ้าหากว่าดำรงมั่นอยู่ในศีลในธรรมแล้วโดยเฉพาะศีลห้าที่ทางราชการทางคณะสงฆ์ท่านได้ให้พระสงฆ์สามเณรได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าโดยท่านเจ้าคุณพระศรีกิติโสพลท่านก็เป็นอีกหนึ่งและท่านพระมหาปัญญาวัฒน์ก็ไปแจกจ่ายธรรมะอยู่ด้วยให้ศีลให้พรญาติโยมแล้วก็น้องๆลูกๆนักเรียนทั้งหลายอยู่เป็นประจำเพราะอยากให้เขาเป็นคนดีนั่นแหละเป็นคนดีของชาติของศาสนาของพระมหากษัตริย์ก็ถือว่าโดยสรุปแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคนไทยเราโชคดีอย่างหนึ่งว่าเกิดมาเป็นชาวพุทธพระพุทธศาสนาใช้หลักธรรมใช้ศีลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจให้อยู่ในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติก็ยังดีถึงแม้ว่าจะไม่100%แต่ว่าอย่างน้อยศีลธรรมนั้นก็ยังช่วยประคับประคองเป็นประโยชน์แก่คนผู้มีจิตใจสมาทานให้ตั้งมั่นและให้อยู่ยงตลอดไปตราบเท่าชีวิตจะมีบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนเราเกิดมาบางทีประกอบกรรมไม่เหมือนกันบางคนไม่ได้ตั้งอยู่ในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติก็อาจจะมีการฆ่ากันฆ่ารันฟันแทงกันอันนั้นก็เป็นกรรมของเขาแต่ที่เป็นข่าวญาติโยมทั้งหลายก็คงจะได้ยินนะที่ว่าสามีแทงภรรยาเสียชีวิตอันนั้นก็ถือว่าเขาไม่มีศีลธรรมเมื่อไม่มีศีลธรรมก็ทำความไม่ดีได้แม้กระทั่งภรรยาตัวเองก็ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกก็ฆ่าได้เพราะขาดตรงนี้นะขาดศีลธรรมจรรยาความประพฤติข้อระเบียบของทางศาสนาของเราทางศาสนาพุทธของเราแม้กฎหมายจะมีไว้อยู่แต่ก็ยังฝืนทำได้เพราะฉะนั้นกฎหมายกับศีลธรรมจึงเป็นของคู่กันวัดกับบ้านอาณาจักรราชอาณาจักรกับพุทธจักรจึงได้ช่วยกันอาศัยซึ่งกันและกันพุทธจักรก็อาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนาอาณาจักรก็ใช้กฎหมายมาบังคับใช้ให้ประสบนิกรให้ประชาชนได้ประพฤติร่วมกันอาตมาภาพเชื่อว่าประเทศไทยเรายังดียังโชคดีด้วยเป็นเมืองพุทธแล้วก็สาธุชนทั้งหลายดำรงมั่นอยู่ในศีลในธรรมกันมากนะถึงแม้จะมีอาชญากรรมอะไรต่างๆขึ้นก็มีแต่ว่าก็ส่วนน้อยนะน้อยสำหรับประชาชนพลเมืองที่มีตั้ง60 กว่าล้านเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้มากอะไรนักหนาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจะเล่าเกินว่าศีลธรรมถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศหลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดเลยแจ๋วมากนะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพเชื่อว่าด้วยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติของท่านทั้งหลายแล้วก็ญาติโยมชาวไทยทุกคนที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรมกันมาก็เชื่อว่าประเทศของเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยปราบชั่วกาลนานเพราะฉะนั้นอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ในศีลปัฏฐานในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่การเวลาจึงขอสมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างถึงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยรัตติไสยบุญญเขตซึ่งมาโดยพระบาลีว่านัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเราจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเพิ่มเติมเสริมส่งให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ลูกๆทั้งหลายให้น้องนักเรียนทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระธรรมในทางพระพุทธศาสนาภายใต้ของศีลห้าที่เราท่านทั้งหลายช่วยกันประพฤติปฏิบัติจงอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ขอให้สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขจงทุกทิพาราตรีการนาน
เทินเอวังก็มีด้วยประการฉนี้